เนื้อเรื่องเนี่ยเริ่มมาจากตัวเราเองซึ่งเป็นเหมือนนักเดินทางเนี่ยผ่านมาเจอกับลิลลี่ที่ถูกมอนสเตอร์รุมทำร้ายอยู่นะครับจึงเข้าไปช่วยเหลือและพาลิลลี่กลับเมืองเมื่อกลับถึงเมืองเนี่ยเราได้คุยกับนายกหมู่บ้านนะครับตัวนายกประจำหมู่บ้านเองเนี่ยก็ได้ขอบคุณเราที่ช่วยลิลลี่ไว้และเล่าเหตุการณ์ว่าช่วงเนี่ยคนในหมู่บ้านหายตัวไปหลายคนเลยตัวนายกเองเนี่ยก็ไม่ได้ห้ามให้ใครออกจากหมู่บ้านหรอกนะแต่ตัวหลานสาวของเขาเองเนี่ยออกไปแล้วไม่กลับมาอีกเลยโชคดีที่เราช่วยลิลลี่ไว้ได้เลยกลับมาได้แต่โรสหลานสาวอีกคนนึงเนี่ยอยู่ข้างนอกนั่นที่ไหนสักแห่งหนึ่งเราจึงบอกไปว่าเราได้บางอย่างมาจากตอนที่เราช่วยลิลลี่ท่านนายกจึงพูดขึ้นมาว่ามีออกป่าเถื่อนอยู่ใกล้เมืองที่ชื่อว่า Foothill of Shadow Forest หัวหน้าของมันคือซูดพังออกเราจึงตัดสินใจช่วยตามหาโรสท่านนายกจึงขอบคุณเราอีกครั้งและแนะนำว่าก่อนที่เราจะเข้าไปในป่าให้ไปคุยกับหัวหน้าสตีฟก่อนเพื่อขอความช่วยเหลือหรือคำแนะนำเพิ่มเติมและยังเสนอการฝึกให้กับเราก่อนไปอีกด้วยเมื่อเราไปคุยกับสตีฟเขาก็ได้รู้เรื่องเรามาคร่าวๆแล้วตัวเราเองเนี่ยจะช่วยออกตามหาโรสเพราะว่าตอนนี้ทหารของเขามีกำลังไม่มากพอเขาเสียใจที่ต้องรบกวนกำลังของเราแทนด้วยเราจึงให้เขาเล่าเรื่องเกี่ยวกับฟูดพังออกหน่อยเขาเล่าว่าหัวหน้าออกทั้งแข็งแกร่งและชั่วร้ายอาจจะใช้โล่ที่ดูโง่ๆนั่นแต่โล่เนี่ยช่วยป้องกันการโจมตีได้อย่างดีเลยล่ะการเข้าตีที่ฉลาดคือให้เราทำลายโล่ของมันก่อนและการกำจัดมันจะง่ายขึ้นมากก่อนที่เราจะไปเนี่ยเขาได้ให้ยา HP และแนะนำการใช้งานให้กับเราเมื่อเราเข้าไปที่ดันเจียนเราก็พบกับยามทิโมธีซึ่งดูมีพิรุธอย่างมากเราจึงเข้าไปสอบถามแต่ตัวเขาเองพยายามจะเปลี่ยนเรื่องและขอความช่วยเหลือจากเราแทนโดยตัวเขาเนี่ยอยากให้เราช่วยรวบรวมแมปแฟกเมนต์นะครับหรือก็คือแผนที่ทั้งหมดนะซึ่งตัวเราเองเนี่ยก็ได้ตอบตกลงไปแบบงงๆนะและเราก็ได้ทำการเคลียร์ดันเจียนนี้เมื่อเราเคลียร์ดันเจียนเสร็จแล้วเนี่ยเราได้พบกับยามทิโมธีอีกครั้งเขาก็ได้ถามหาแผนที่ที่ให้เราไปช่วยรวบรวมมานะเมื่อเรานำแผนที่ทั้งหมดมารวมกันแล้วเนี่ยเขาก็พบว่าแผนที่เนี่ยชี้ไปยัง Ancient Temple Rune ที่อยู่หลัง Windfall นะซึ่งอาจจะเป็นที่ซ่อนของโรสก็ได้เราทั้งคู่เนี่ยจึงจะหนักว่าเราต้องรีบไปช่วยโรสก่อนที่จะได้รับบาดเจ็บแต่ตัวทิโมธีเองเนี่ยบอกให้เรากลับไปรายงานที่เมืองและวางแผนกันมาก่อนตัวเขาเองเนี่ยอยากบุกเดี่ยวไปก่อนโดยที่ไม่ต้องรอเราเมื่อตัวเราเองกลับมาวางแผนที่เมืองและได้ส่งข้อมูลให้สตีฟยืนยันว่าชาวบ้านที่หายตัวไปและโรสเนี่ยน่าอยู่ที่แอนเชียนตามข้อมูลในแผนที่ส่วนตัวเขาเองเนี่ยเมื่อรู้ว่าทิโมธีบุกไปก่อนเนี่ยเขาจึงแนะนำให้เรารีบตามไปช่วยเหลือและให้เราไปคุยกับดันแคนก่อนเพื่อฟังข้อมูลที่เป็นประโยชน์กดดันแคนเขาไม่เคยเห็นเรามาก่อนเขาจึงได้ถามว่าเรามาจากไหนตัวเราเองเนี่ยจึงบอกไปว่าบ้านของเราเนี่ยไม่อยู่แล้วเขาเห็นว่าทั้งที่เรายังดูเด็กแต่สามารถกำจัดมอนเตอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมสงสัยว่าเราเรียนหรือฝึกวิชามาจากใครเราจึงบอกไปว่าเราเรียนมาจากพ่อของเราดันแคนดูเหมือนจะประหลาดใจแล้วสงสัยว่าพ่อของเราเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เขารู้จักหรือไม่เขาจึงถามชื่อพ่อของเราเราก็บอกไปว่าพ่อของเราชื่อแรมดันแคนคิดว่าถ้าพ่อของเราเป็นคนที่เขารู้จักก็น่าตกใจอยู่และถามไถ่ความเป็นอยู่ว่าสบายดีไหมเราจึงบอกเล่าเรื่องคำพูดก่อนจากไปของพ่อดันแคนจึงกล่าวชื่อของคนปริศนาขึ้นมาชื่อว่าบาร์เน็กและอธิบายว่าเขาเป็นเหมือนกำแพงของเหล่าวอริเออร์ที่ต้องเจอรวมถึงพ่อของเราด้วยเราที่ไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนจึงถามกลับไปว่าบาร์เน็กคือใครแต่เขากลับไม่ตอบและทำท่าทางน่าสงสัยและให้เราไปหาคำตอบเอาเองเขาบอกว่ายังเร็วเกินไปที่จะเล่าเรื่องบาร์เน็กให้เราฟังแม้ว่าเราจะผ่านการฝึกจากแรมพ่อของเรามาแล้วก็ตามและยังบอกว่าให้ลืมเรื่องนี้ไปก่อนดันแคนเปลี่ยนประเด็นมาที่การต่อสู้และให้คำแนะนำการต่อสู้เกี่ยวกับศัตรูตัวใหม่ของเรานั่นคือจากานุกโดยเน้นย้ำถึงการหลบหลีกเพราะว่ามันชอบม้วนตัวเข้าใส่ศัตรูหลังจากที่เราได้คำแนะนำทั้งหมดแล้วเราได้เดินทางไปกำจัดจากานุกที่ Ancient Rune Temple ตามที่แผนที่ระบุไว้เมื่อเรากำจัดจากานุกเรียบร้อยแล้วเราก็พบกับยามทิโมธีแต่ท่าทีเขากลับดูกังวลและสิ้นหวังเราจึงถามหาโรสเขาบอกว่าพวกเรามาช้าเกินไปมันย้ายโรสไปที่อื่นแล้วและเราเริ่มสงสัยว่าทำไมมีแต่โรสที่โดนจับตัวอยู่คนเดียวเขาไม่ตอบและมอบบางอย่างให้กับเราเขาอธิบายว่าสิ่งนี้ดูคล้ายกับตาของพวกมิโนทอร์ที่อาศัยอยู่ในคาตาคอมแน่ๆโรสอาจจะถูกพาตัวไปที่นั่นก็ได้เขามองว่าเห็นว่าการตามตัวเริ่มยากขึ้นแล้วเขาจึงบอกให้เรารีบกลับไปรายงานกับท่านนายกเพ
เขาคิดว่าท่านนายกเนี่ยน่าจะมีความรู้เกี่ยวกับของสิ่งนี้เป็นอย่างดีส่วนเขาเองนั้นจะมุ่งหน้าไปก่อนเหมือนเดิมตัวเราเองจึงเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านเข้าพบกับท่านนายกแจ้งข่าวร้ายว่าโรสไม่อยู่ที่วิหารโบราณแล้วแต่มีเบาะแสใหม่ชี้ไปที่สุสานใต้ดินและได้มอบชิ้นส่วนผนึกแห่งความชั่วร้ายให้ท่านดูท่านนายกเทศมนตรีเมื่อได้เห็นชิ้นส่วนผนึกและทราบเรื่องราวทั้งหมดก็ถอนหายใจด้วยความกังวลท่านนายกเองตระหนักว่าภารกิจนี้อันตรายยิ่งกว่าที่คิดและคงต้องพึ่งพาผู้เชี่ยวชาญเลยสั่งให้เรารีบมุ่งหน้าไปยังที่อยู่ของนักวิชาการซิลเบิร์นสไตน์เมื่อเราได้พบกับเบิร์นสไตน์เขาได้ยินมาว่าเราจะไปที่คาตาคอมเหรอเขากำลังศึกษากับดักที่นั่นอยู่แต่ก็ยังขาดเลสซิลอยู่เราจึงยื่นบางอย่างให้เขาดูอันนี้หรือเปล่าเขาตอบว่าใช่เขาคิดว่ามอนสเตอร์ใช้มันในการผ่านกับดักเขาก็เลยกำลังลองวิจัยมันอยู่ในสมัยที่มีรถคอยช่วยเหลือเขาสามารถหามันได้ง่ายๆในสถานที่ขุดค้นแต่ตอนนี้ต้องหามันจากตัวมอนสเตอร์เองโดยตรงเขาจึงถามไปว่ารถเคยช่วยงานท่านอยู่เหรอเขาจึงเล่าว่าทุกครั้งที่รถไปที่สถานขุดค้นก็ขุดเจอวัตถุที่น่าสนใจอยู่เสมอมันวิเศษมากเช่นเวลารถไปอยู่ใกล้ๆวัตถุจะมีแสงประกายขึ้นมาอ่อนๆหรือบางทีรถก็ได้ยินเสียงขึ้นมาเองรถเป็นเด็กที่ไม่เหมือนใครจริงๆหลังจากนั้นเขาก็เริ่มเข้าประเด็นในเมื่อเราได้ชิ้นส่วนมาแล้วงั้นเขาก็คงใช้เวลาในการทำไม่นานตอนนี้เราแค่รอเขาจะผสมเลสซิลให้เรา1 ชิ้นเมื่อเรารอไปสักพักเขาก็ให้เลสซิลเรามาแล้วบอกว่าจะไม่ใช่ปัญหาของเจ้าอีกต่อไปแต่เป็นเจ้ามิโนทอร์ต่างหากและแนะนำให้เราลองไปปรึกษากับสตีฟดูเมื่อเราไปพบสตีฟเขาก็ขอบคุณที่เราช่วยเหลือผู้คนมากมายให้กลับมายังหมู่บ้านได้อย่างปลอดภัยเราจึงเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับทิโมธีให้ฟังเขาจึงได้แนะนำเกี่ยวกับการรับมือและการต่อสู้กับมิโนทอร์และเขาก็พูดต่อว่าตอนแรกที่โดนจับตัวไปเนี่ยเขาคิดว่าเป็นเพราะความบังเอิญแต่พอมาถึงจุดนี้แล้วคิดว่าพวกมันคงตั้งใจจะจับรถตั้งแต่แรกอยู่แล้วยังไงก็ต้องรีบไปช่วยรถก่อนจึงบอกให้เราไปที่คาตาคอมและเขาจะส่งกำลังไปสมทบเมื่อเราไปที่คาตาคอมและจัดการกับมิโนทอร์เรียบร้อยเราก็กลับไปรายงานกับหัวหน้าสตีฟเราจึงถามหารถกับทิโมธีว่ากลับเมืองมาหรือเปล่าสตีฟเองก็สงสัยว่าไม่ได้กลับมากับเราเหรอหรือว่าเขายังคงอยู่ที่สุสานยังไงเขาจะให้สมาชิกไปตรวจดูอีกครั้งและเขาก็ให้เราไปคุยกับทหารยามชื่อดาร์ซี่ลองถามดูว่าทั้งคู่อยู่ไหนกันแน่เราจึงเดินทางออกไปพบทหารยามดาร์ซี่ในป่าเมื่อได้คุยกับเขาเขาจึงเล่าว่าเขาเห็นทั้งคู่กำลังหนีไปทาง Shadow Forest Core และถูกมอนสเตอร์ที่มีปีกสีแดงไล่ตามไปให้ตัวเราเองรีบเข้าไปและตามหาทหารชื่อแซมเมื่อเราพบกับแซมเราจึงถามหารถและทิโมธีเขาเล่าว่าเขาตามมาถึงที่นี่และฆ่ากับทั้งคู่เพราะโดนบอสจาจ้าขัดขวางมอนสเตอร์ที่พาตัวโรสไปชื่อฮาร์ปี้ที่มีขนสีแดงทิโมธีก็ไล่ตามไปติดๆเขาจึงบอกทางเราและให้เรารีบตามไปตอนนี้เราไปถึงก็พบกับเหตุการณ์นี้หลังจากนั้นเราจึงกลับไปรายงานที่หมู่บ้านเมื่อสตีฟรู้ว่าทิโมธีจากไปแล้วก็ทำหน้าเศร้าเหมือนจะร้องไห้และได้แจ้งเบาะแสว่าจากรายงานของเขาเนี่ยพวกเลดฮาร์ปี้เนี่ยที่จับโรสไปนั้นผ่านทางวินฟอร์เรตและบินไปทางคริสตัลสตรีมและได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับสถานที่นั้นว่าเป็นที่ที่พวกมอนสเตอร์จับจ้องแต่จะมีเมืองคอร์เดอร์ร็อกวิลเลจตั้งมั่นอยู่และให้เราฝึกฝนที่นี่ก่อนจะไปที่นั่นเพราะมอนสเตอร์แถวนั้นเก่งกาจกว่าที่นี่มากเมื่อเราฝึกฝนจนถึงเลเวล 9แล้วเราได้กลับไปคุยกับสตีฟอีกครั้งเขาถามถึงความพร้อมของเราและบอกทางไปที่คริสตัลสตรีมว่าเราต้องผ่านเมืองที่มีกำแพงล้อมรอบและต้องใช้บัตรผ่านด้วยจึงมอบบัตรผ่านให้กับเรารับมาแล้วก็รับปากว่าเราจะพารถกลับมาให้ได้สตีฟจึงบอกให้เราไปหาท่านนายกก่อนเพื่อเตรียมงานศพให้ทิโมธีเราไปพบกับท่านนายกเขาก็บ่นว่าทั้งหมดเป็นความผิดของเขาและเล่าเกี่ยวกับพลังของโรสว่าสามารถเข้าถึงฝันของคนอื่นได้และสามารถอ่านความฝันของก็อดเดดอัลเทรียได้ซึ่งน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้โรสถูกจับตัวไปท่านนายกคิดว่าถ้าเรามีกองกำลังทหารจากเซนต์เฮเว่นหรือดีไวน์ออเดอร์โรสคงไม่ถูกจับตัวไปแบบนี้เราจึงรับปากไปว่าเราจะไปช่วยโรสเองเขาขอบคุณเราอย่างมากและมอบบางอย่างให้กับเราโดยหวังว่ามันจะช่วยเราได้ในอนาคตและเขาได้ติดต่อกับหัวหน้ากิลด์ของเมืองนี้ไว้ให้เราไปพบกับเฟอร์กัสที่คริสตัลสตรีมก่อนเขาจะเป็นคนช่วยเราตามหาโรสเองเมื่อเราเดินทางมาพบกับเฟอร์กัสจึงยื่นบัตรผ่านให้เขาดูเขาที่กำลังรอเราอยู่พอดีจึงบอกทางที่ไปเมืองและเมื่อเราเข้าเมืองไปแล้วให้เราไปพบกับหัวหน้ากิลด์เด็กขาดทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องของเมืองโคเดอร์ร็อกนะครับผมเนื้อเรื่องอาจจะยาวนิดนึงนะครับผมเพราะผมเองก็อยากเก็บรายละเอียดและเข้าใจเนื้อหาไปพร้อมกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ
ก็หวังว่าจะชอบคลิปประมาณนี้นะครับผมส่วนพาร์ทต่อไปเนี่ยผมต้องรบกวนขอดูฟีดแบ็กก่อนนะครับผมเพราะการทำเนื้อเรื่องเนี่ยต้องใช้เวลาและพลังงานในการทำค่อนข้างเยอะเลยครับผมหากชอบถูกใจหรืออยากให้ทำต่อยังไงเนี่ยหรืออยากติชมตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมยังไงไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผมวันนี้สวัสดีครับ